วันนี้นำเสนอ Coffee Maker นะครับด้วยวิธีที่ราคาอุปกรณ์น่าจะถูกที่สุดนะครับกับคุณภาพของ Material ของการชงกาแฟวันนี้เราจะมาแนะนำตัวอุปกรณ์พื้นฐานก่อนทุกวิธีนะครับถ้าเราจะให้รสชาติกาแฟมีความแม่นยำโดยไม่มีการไฟเอานะครับเราก็จะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้นะครับหนึ่งนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิของน้ำร้อนในการใช้สกัดกาแฟนะครับเราจะต้องมีตัววัดอุณหภูมิที่เป็นมาตรฐานครับตามอุณหภูมิที่เราต้องการส่วนที่2ก็คือตัวตาชั่งครับตาชั่งก็จะวัดอัตราส่วนของกาแฟกับน้ำร้อนนะครับที่เราจะต้องการสกัดกาแฟออกมาถ้าเกิดเรามีอัตราส่วนที่แม่นยำและคงที่นะครับเราก็จะได้อัตราความเข้มข้นของน้ำกาแฟออกมาที่เป็นค่าคงที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็อันนี้ไม่มีก็ได้นะครับในการที่จะทำความสะอาดตัวเครื่องบดนะครับตัวเครื่องบดเราก็หาเครื่องบดแบบไหนก็ได้ครับอาจจะเป็นแบบวินเทจที่เป็นตัวเฟืองเหล็กหรือเฟืองเซรามิกก็ได้นะครับส่วนตัวนี้เฟืองก็จะเป็นตัวstainless steel นะครับซึ่งเครื่องบดความสัมพันธ์ของเครื่องบดนี้ก็จะกำหนดความละเอียดของตัวผงกาแฟนะครับตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญของรสชาติกาแฟครับถ้าเกิดเราบดละเอียดเกินไปเนี่ยความเข้มข้นของกาแฟที่มันถูกรีดออกมาก็จะสูงบางครั้งถ้าเกิดเราใช้น้ำที่มีความร้อนสูงการสกัดกาแฟนั้นก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นเกินไปโดยอาจจะดึงส่วนที่เราไม่ต้องการรสชาติที่เราไม่ต้องการออกมาตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับแล้วก็มีการน้ำร้อนนะครับซึ่งเราจะต้องใช้การต้มน้ำร้อนครับนี่คืออุปกรณ์พื้นฐานที่เราจะต้องมีในการชงกาแฟทุกประเภทครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเครื่องมือที่จะพูดถึงครับตัวนี้คือ AeroPress นะครับ AeroPress นะครับลักษณะของอุปกรณ์อันนี้เราทั้งเซตเนี่ยเราซื้อมาราคาก็จะอยู่ประมาณ1,500 บาทนะครับเซตทั้งเซตเลยนะครับเรามาดูอุปกรณ์กันอุปกรณ์นี้ถูกคิดค้นด้วยนักประดิษฐ์นะครับคิดค้นมาเมื่อปี 2005 ครับจากผู้ผลิตที่เขาไม่ได้มีความรู้เรื่องกาแฟหรอกครับเขาเป็นนักประดิษฐ์ด้านพวกจานร่อนนะครับชื่อว่าอลัน เอดเลอร์นะครับเป็นชาวอเมริกันคิดค้นมาเมื่อปี 2005 แล้วก็ตอนนี้ก็ถูกใช้อย่างเป็นสากลเลยนะครับในระดับโลกนะครับซึ่งก็ถูกกำหนดเป็นการแข่งขันระดับโลกเหมือนกันครับเจ้าตัวนี้ชื่อว่า AeroPress นะครับหลักการทำงานมันก็เหมือนเป็นเอสเปรสโซ่นะครับก็คือเป็นการใช้แรงดันอดกัดแบบอดทับดันแบบรวดเร็วหรือเร่งด่วนนะครับอุปกรณ์ก็จะมีตัวกระบอกที่เป็นไว้อัดนะครับอันนี้หนึ่งเซตครับแล้วก็จะมีตัวกระดาษกรองตัวไม้ตัดนะครับแล้วก็ตัวฐานไว้เทผงนะครับแล้วก็จะมีไม้กวนนะครับแล้วก็เป็นตัวฐานตัวฟิลเตอร์ตัดนะครับแล้วก็มีตัวถุงนะครับนี่คืออุปกรณ์ของตัว AeroPress AeroPress ถูกพัฒนามาจากการดิฟนะครับโดยเครื่องมือดิฟแบบไฟฟ้าเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็มีความยุ่งยากของขั้นตอนคุณอลัน เอดเลอร์เนี่ยเขาก็เหมือนว่าได้พูดคุยกับภรรยาของผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องกีฬาครับเขาก็นำมาพัฒนาโดยเขาสันนิษฐานว่าการสกัดกาแฟที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเดือดเนี่ยมันจะทำให้ดึงรสชาติที่เป็นพวกความหวานหรือผลไม้ออกจากกาแฟได้ดีนะครับเขาจึงนำมาการเข้าสู่การทดลองแล้วก็โปรดักต์ออกมาเป็นเจ้าเครื่องนี้ครับ AeroPress เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการชงนะครับ